จำไว้นะเป็นคนเก่งแบบไหนให้คนไม่เกลียดเราเป็นคนเก่งเป็นคนดีได้แต่อย่าเด่นเพราะมันจะเป็นภัย 1. ต้องรู้จักรับฟังและเคารพความคิดของคนอื่นเพราะถ้าคุณเป็นคนเก่งแต่คุณไม่มีการให้เกียรติคนอื่นเลยคุณก็จะเป็นได้แค่คนที่เก่งทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขในชีวิตเพราะการให้เกียรติคนอื่นเคารพความคิดคนอื่นมันสำคัญมากถ้าคุณเป็นคนเก่งและเคารพให้เกียรติคนอื่นคุณก็จะเป็นที่รักของคนอื่นได้ง่ายๆแต่ถ้าไม่ให้เกียรติใครเลยการเป็นคนเก่งแบบนี้ที่จะทำให้ใครต่อใครเขาไม่ชอบคุณ 2. รู้จักขอโทษเมื่อทำผิดถ้าเรารู้ตัวว่าทำผิดแล้วรู้จักขอโทษรู้จักยอมรับผิดคนเขาก็ให้อภัยได้ง่ายถ้ารู้ตัวว่าทำผิดอย่าแก้ตัวอย่าแถผิดก็ยอมรับว่าผิดอย่าคิดว่าตัวเองเก่งเหนือใครแล้วทำอะไรก็ถูกไปหมดการกระทำแบบนี้ไม่มีใครเขาชอบหรอกการเป็นคนเก่งและอยากให้คนอื่นรักก็ต้องรู้จักคำว่าขอโทษถ้าคุณพูดออกมาจากใจจริงแม้ว่าคุณจะทำผิดขนาดไหนคนเขาก็มองเห็นถึงความรู้สึกจริงๆของคุณเขาก็ให้อภัยคุณได้เสมอ 3. รู้จักขอบคุณคนอื่นอย่างจริงใจแม้ว่าคุณจะเก่งเหนือใครหรือประสบความสำเร็จแค่ไหนถ้ามีใครทำอะไรให้คุณรู้สึกดีหรือคุณรู้สึกชอบมันคุณก็ต้องพูดขอบคุณคนอื่นอย่างจริงใจด้วยรู้จักชื่นชมคนอื่นบ้างเพราะคำพูดเหล่านี้มันเป็นพลังบวกไม่ว่าใครที่ได้ยินเขาก็รู้สึกดีกันทั้งนั้นคำพูดเหล่านี้ยิ่งพูดบ่อยยิ่งดีมันจะทำให้คนรอบข้างเขารักคุณมากขึ้นรู้สึกดีเมื่อได้อยู่ใกล้คุณ 4. รู้จักยอมรับว่าเราไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องคนเราแม้จะเก่งแค่ไหนก็ต้องมีบางเรื่องที่เราไม่รู้ต้องมีคนที่เก่งกว่าอยู่ดีเหนือฟ้ายังมีฟ้าความจริงมันก็คือความจริงต้องยอมรับมันให้ได้ไม่รู้ก็บอกไปตรงๆเลยว่าไม่รู้อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเพราะเราจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เข้าใจให้เขาสอนเราในสิ่งที่ถูกต้องอย่าไปอวดรู้อวดเก่งใส่คนอื่นเพราะมันไม่มีใครเขาชอบอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้จะได้มีแต่คนรัก 5. ไม่ใช้ความเก่งเพื่อเอาเปรียบคนอื่นการเป็นคนเก่งต้องรู้ผิดถูกชั่วดีด้วยอย่าใช้ความเก่งที่มีเพื่อกดคนอื่นให้ต่ำลงเพราะนั่นไม่ใช่วิธีที่คนเก่งเขาทำกันเมื่อเราเป็นคนเก่งแล้วเราต้องดึงคนอื่นขึ้นมาทำให้เขาเท่ากับเราช่วยพัฒนาเขาให้เขาเป็นคนเก่งเหมือนเราแล้วคุณจะกลายเป็นที่รักของคนอื่นได้ง่ายมากเป็นคนเก่งแล้วต้องเก่งให้ถูกทางถึงจะเรียกว่าเก่งจริง